แสงของเปียไลท์บาร์รุ่น RF 20นิ้วนะครับรุ่นสลิมตอนนี้ปิดไฟหน้าอยู่นะครับตัวไลท์บาร์นะครับความกว้าง20นิ้วเดี๋ยวมาดูไฟต่ำก่อนไฟต่ำของรถเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พอเปิดไลท์บาร์เข้าไปช่วยระยะทำการของไฟมันจะไกลขึ้นไปอีกนะครับแต่ยังเกาะกลุ่มอยู่ในตรงเซนเตอร์ของรถซึ่งช่วยให้การขับรถในทางชนบทนะครับมันจะเคลียร์ในระยะที่ไกลขึ้นเยอะเลยผมปิดไฟหน้าให้ดูนะครับนี่ครับมันจะพุ่งออกไปจากตรงกลางแล้วก็ร่วมกับไฟตัดหมอกหน้าครับรุ่น3สีนี่พื้นที่ของแสงก็จะคัฟเวอร์เต็มพื้นที่ครับและคันนี้ก็ติดตั้งเป็นไฟเสริมท้ายรถนะครับของ Steady แบรนด์พรีเมียมจากออสเตรเลียภาพมันจะมืดหน่อยนะครับติดตั้งซ่อนอยู่ใต้กันชนนะครับ1คู่ไว้ใช้งานนะครับในพื้นที่หน้างานที่มืดสนิทเห็นว่าแสงพุ่งกินพื้นที่ไปไกลมากนะครับตัวนี้คุณภาพของแสงดีมากครับติดตั้งเข้าไปโดยเปิดปิดจากออปชั่นของไฟตัดหมอกหลังครับระยะของแสงนี่จากตรงนี้ประมาณ5เมตรนะครับไปดูการเปิดปิดกันครับเปิดปิดโดยใช้ออปชั่นไฟตัดหมอกหลังนะครับไฟสถานะสีส้มตรงนี้วิธีการปิดก็คือปิดจากวงแหวนสวิตช์ไฟตัดหมอกหน้าครับตัวนี้หมุนปิดครับแล้วก็หมุนเปิดมาดูตอนที่ยังไม่ได้เปิดไฟกันนะครับแสงประมาณนี้ครับตอนยังไม่เปิดไฟเหมือนเปิดครับแสงมีคุณภาพดีมากนะครับตัวนี้ไฟของ Steady มาชมด้านหน้ากันครับด้านหน้าตัวนี้เปิดไฟตัดหมอกหน้า LED บวกกับไลท์บาร์นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดไฟหน้าจะเห็นว่าช่วงการทำงานของแสงก็จะแบ่งกันเป็นช่วงๆนะครับมาลองดูกันเดี๋ยวให้ดูไฟไลท์บาร์อย่างเดียวไฟไลท์บาร์อย่างเดียวเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือปิดแล้วก็เปิดไฟไลท์บาร์แสงจะพุ่งทำระยะไกลกว่าไฟหน้าเดิมอย่างมากครับอันนี้ไฟหน้าเดิมนะครับไฟต่ำไฟต่ำนี้เป็นมาตรฐานของรถอยู่แล้วครับแล้วก็เพิ่มไลท์บาร์เข้าไปก็จะสังเกตว่าพุ่มไม้ด้านหน้านะครับมันจะเห็นชัดขึ้นเลยครับมาดูหน้าตาของไฟกันครับติดตั้งอยู่เหนือป้ายทะเบียนความยาวของไฟนะครับ20นิ้วขนาดลงตัวพอดีครับในมุมด้านหน้าก็จะเรียกว่าไม่ยื่นเลยก็ได้ครับแบบนี้ส่วนด้านหลังมาดูตอนยังไม่เปิดไฟครับโคมไฟของ Steady ครับขนาดพอดีนะครับเมื่อติดตั้งเข้าไปซ่อนได้ลงตัวครับสนใจการอัปเกรดสไตล์นี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่TDD Autoครับโทร0851416979ครับผมตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดไลท์บาร์ครับอันนี้คือไฟต่ำปกตินะครับเป็นหลอด LED 3สีไฟลีครับต่อไปเป็นไฟไลท์บาร์ครับสว่างมากเลยครับใช้งานได้ดีครับเวลาวิ่งต่างจังหวัด